ณอุโมงค์แห่งหนึ่งในจังหวัดไซตามะภายนอกอาจจะดูเหมือนเส้นทางสัญจรธรรมดาที่ทอดตัวเพื่อไปสู่อีกฝากฝั่งของภูเขาแต่ใครจะไปรู้กันว่าเส้นทางข้างๆของอุโมงค์แห่งนี้มีอุโมงค์เก่าที่มีชื่อเดียวกันถึง3อุโมงค์ที่ถูกปิดการสัญจรไปแล้วไม่ว่าอุโมงค์แห่งนี้จะถูกสร้างขึ้นมาอีกกี่ครั้งเหตุการณ์ในอดีตของอุโมงค์เก่ามันยังคงไม่จางหายไปท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมเสมือนโลกอีกใบที่ถูกลืมเลือนท่ามกลางเสียงนกและเสียงป่าที่กำลังพูดคุยกันยังคงมีเสียงคร่ำครวญของอุโมงค์เก่าแววดังทุกครั้งที่มีลมพัดผ่านร่องรอยประหลาดที่ประทับอยู่บนผนังคอนกรีตและอิฐเก่าทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครในเมืองนี้อยากจดจำและนี่คือเรื่องราวของสถานที่ที่ถูกขนานนามว่าอุโมงค์ฟุกิอาเกะเส้นทางที่เต็มไปด้วยหยดเลือดและความน่าขนลุกจนต้องถูกสร้างซ้ำเพื่อหนีจากอดีตถึง3ครั้งทริปนี้เราเริ่มต้นจากโตเกียวครับจริงๆการมาญี่ปุ่นรอบนี้ตั้งใจจะมาตามรอยสถานที่หลอนๆอยู่แล้วครับแล้วผมไปอ่านเจอบทความหนึ่งมาที่คนญี่ปุ่นเขียนไว้เรื่องชินเลสปอตหรือสถานที่ที่เป็นจุดทดสอบความกล้าแล้วด้วยความที่ลึกๆผมสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วครับแต่ไม่เคยกล้าไปสักทีทริปนี้เลยลองเริ่มค้นหาข้อมูลดูแล้วก็พบกับอุโมงค์หนึ่งที่อยู่ห่างจากโตเกียวไป1 ชั่วโมงครับซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดไซตามะหลังจากผมได้เช็ครอบๆอุโมงค์แห่งนี้แล้วพบว่าเราสามารถเดินเท้าเข้าไปได้มีทางเดินที่ไม่อันตรายมากก็เลยวางแผนที่จะไปที่นี่ทันทีครับถ้าไม่ได้ระบายเนี่ยชีวิตชาวสวนมีปัญหาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะตะวันออกเสียอารมณ์ต่อแถวได้ไหมคะนะต่อแถวเข้าคิวได้ไหมมะม่วงอุโมงค์ฟุกิอาเกะนะครับก็คืออุโมงค์ข้างหลังคืออุโมงค์นี้มี3เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันใหม่ก็คือเป็นอุโมงค์นี้ที่เขากำลังใช้งานกันอยู่เป็นอุโมงค์ตรงนี้นะก็คือรถวิ่งผ่านปกติแล้วก็อุโมงค์เก่าที่เราจะไปแล้วก็อุโมงค์เก่าของเก่าอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้เข้าไปไม่ได้แล้วเพราะติดที่นี่ไปแล้วอะติดแผ่นเหล็กไปแล้วไม่ให้เข้าไปนะซึ่งอุโมงค์ยุคเราจะเรียกว่าไงดีวะ ใหม่ขับรถได้แต่ที่เราจะไปอ่ะคือกลางใช่ไหมแล้วก็เก่าในเก่าทีนะไอ้เก่าในเก่าเราอาจจะไม่ได้ไปเพราะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันเดินอันตรายมั้งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเก่าตรงกลางเนี่ยเดินเข้าไปอย่างนี้ไม่แน่ใจว่ารถเข้ามาจากไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปไกลเราก็จะเห็นอุโมงค์อยู่เราจอดรถไว้ตรงนี้นะแล้วเราก็จะเดินเข้าไปไม่ไกลมากอันนี้คือแบบเดินปุ๊บเนี่ยมองเห็นแล้วก็ถึงเลยเราจะเดินเข้าไปตรงนี้กันเลยเดี๋ยวขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนหน้าอุโมงค์ตรงนี้ก็ค่อนข้างหลอนอยู่ย้อนกลับไปในปี 1904 ท่ามกลางบรรยากาศที่ญี่ปุ่นกำลังเร่งก้าวเข้าสู่ความทันสมัย อุโมงค์เมจิหรืออุโมงค์ฟุกิอาเกะแห่งแรกก็ถูกขุดเจาะขึ้นด้วยแรงงานคน มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเส้นเลือดใหญ่สายแรกที่เชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างโอเมะและไซตามะทว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานนับศตวรรษโครงสร้างอิฐที่เคยแข็งแกร่งกลับถูกน้ำใต้ดินกัดเซาะจนทรุดโทรมและถูกสั่งปิดตายลงในที่สุดต่อมาในปี 1953 อุโมงค์ยุคโชวะจึงถูกสร้างขึ้นขนานกันด้วยโครงสร้างคอนกรีตที่ทันสมัยกว่าเดิมแต่มันกลับถูกออกแบบให้รถวิ่งผ่านได้เพียงเลนเดียวเมื่อความเจริญในพื้นที่เริ่มเติบโตแบบก้าวกระโดดจนถนนเลนเดียวไม่เพียงพอต่อการสัญจรในปี 1993 ช่วงต้นของยุคเฮเซอุโมงค์แห่งที่3จึงถูกสร้างขึ้นมาทิ้งให้อุโมงค์ยุคโชวะกลายเป็นเส้นทางรกร้างที่รถยนต์ห้ามสัญจรปล่อยให้เป็นทางเดินเท้าขนาดใหญ่พร้อมกลิ่นอับชื้นภายในอุโมงค์แต่ในความเป็นจริงนั้นเส้นทางนี้ไม่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเดินเท้ามันดูเป็นทางเดินที่ใหญ่อย่างน่าประหลาดและแทบไม่มีใครมีความจำเป็นจะต้องเดินผ่านอุโมงค์แห่งนี้เลยเมื่อความเงียบสงัดที่เข้ามาแทนที่อุโมงค์นี้จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมและคดีสุดสยองที่ถูกบันทึกไว้มากมายตั้งแต่คดีฆาตกรรมอำพรางศพที่สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศไปจนถึงเรื่องเล่าของวิญญาณหญิงสาวที่ยังคงวนเวียนรอคอยใครบางคนอยู่ในอุโมงค์เมื่อไม่มีแสงไฟและไร้ซึ่งผู้คนอุโมงค์ยุคโชวะจึงไม่ได้ทำหน้าที่เชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมแต่มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายไปโดยปริยายเราก็เดินเข้ามาเกือบถึงหน้าอุโมงค์นะครับรู้สึกน่ากลัวไงก็ไม่รู้ แล้วมันเหมือนมันมีควันอ่อนๆอยู่บริเวณนี้มองลึกเข้าไปเจอไฟติดในอุโมงค์นะเพื่อเป็นตรงนี้มันเย็นอย่างวะมันเย็นแปลกๆเหมือนมีไฟติดในอุโมงค์อยู่ไม่แน่ใจว่าเขาทำเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ตรงนี้คือมันเย็นทำไมมันเย็นเยือกผิดปกติวะใช่เมื่อกี้มันมีไอเหมือนแบบไอหมอกอยู่ตรงนี้โคตรมืด มืดจริงแต่มีไฟนะแต่ไฟดูเหมือนจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะพื้นบริเวณนี้ก็เฉอะแฉะเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะอากาศมันเย็นเยือกแต่ดีเทลอะไรสวยมากเลยเดี๋ยวเราเก็บภาพตรงนี้ให้ดูพวกน้ำที่มันไหลมาแล้วมันโดนแดดอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างสวยอะนี่คือด้านหน้าอุโมงค์ครับก็ไม่ได้มีอะไรกั้นว่าห้ามเข้านะแต่ว่าอันนี้คืออุโมงค์เก่าระดับกลางใช่ไหมมันจะมีที่เราบอกคือมีใหม่เก่าแล้วก็เก่าๆคือเก่าอ่ะเขาให้เดินไม่ได้แต่เก่าอ่ะคือเดินไม่ได้แล้วคือเขาปิดแผ่นเหล็กไม่ให้คนเดินเข้าไปเว้ยนึกถึงดันดีพีหนึ่งเนี่ยก็เดินตรงไปเลยมันก็ไม่มีอะไรนะแต่ถามว่าเข้าไหมเข้าครับเราก็เดินเข้าไปโอ้เย็นมากแล้วมันเหมือนเป็นช่องลมตรงนู้นใช่ปะแล้วก็เหมือนมันพัดเข้ามานี่ก็เป็นน้ำไหลน่าจะจากเขาแหละแต่ว่าเหมือนตัวกำแพงมันแบบมันมีรอยรั่วซึมแล้วก็แบบเหมือนน้ำจะไหลลงมาอะไรอย่างเงี้ยไหลลงมาข้างล่างมีร่องรอยกราฟฟิตี้จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ช่องล่าท้าผีญี่ปุ่นเขามากันหาร่องรอยกราฟฟิตี้บริเวณนี้ไม่รู้ว่าเขาล้อมไว้ทำอะไรนะหรือจะเกี่ยวกับแท่งสีดำข้างบนหรือเปล่าไม่รู้ว่าล้อมทำไมมีอุปกรณ์มีร่มของพวกพี่ๆรักงานไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะพยายามจะกลับมาใช้ใหม่ไม่แน่ใจโอเคแสงสว่างยังมีประโยชน์อยู่นะครับมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนไฟไม่ได้ติดไว้ไฟที่อยู่บนหัวเราไม่ได้ติดใช่ไหมแล้วบรรยากาศคือแบบมันน่ากลัวกว่านี้มากแต่พอติดไฟปุ๊บเขาบอกว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยแต่มันก็มีความปลอดภัยมากขึ้น เอาจริงมันมีความปลอดภัยมากขึ้นแหละเราคิดว่าเขาน่าจะซัพพอร์ตแบบให้คนมาเดินนะไม่งั้นก็คงไม่ติดไฟวะหรือไม่ก็อาจจะติดไฟเพื่อแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งในอุโมงค์นี้อะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้กั้นไม่ให้คนมาเข้าเมื่อกี้เจอเจ้าที่คนหนึ่งเหมือนกันแต่เหมือนเขาก็แบบว่าก็มองเราอะคือเห็นเป้เห็นกล้องคงจะรู้ว่าตรงนี้กันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เดินรีบไปนะอุ้ยตกใจเจอกราฟฟิตี้1 ต่อ 1เดินเข้ามาลึกประมาณนึงนะตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นรอยคราบคนเนาะเป็นเชฟนี่ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเสียงมันก้องเนี่ยเราออกเสียงแล้วมันก็ก้องเข้ามาใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นคราบน้ำตรงกำแพงที่มันพูเราไม่แน่ใจว่าเดินไปสุดนู้นน่ะแล้วมันจะไปโผล่ไหนเว้ยเดี๋ยวเราอาจจะเดินไปให้สุดนะแต่ว่ามันเริ่มมืดแล้วอะเหมือนตรงนี้จะเป็นไฟดวงสุดท้ายที่เปิดแล้วก็โซนเหมือนไฟจะดับประมาณ3 ดวงนะข้างหน้ามันจะมืดเห็นปะแล้วก็จะไปเจอไฟอีกทีคือปลายอุโมงค์ก็ยังมีร่องรอยกราฟฟิตี้มาเรื่อยๆตาเปล่าตอนนี้คือมองไม่เห็นว่าข้างหน้ามีอะไรต้องใช้กล้องช่วยมีตัวอะไรซ่อนอยู่ในมุมมืดใช้รูรับแสงของกล้องดันช่วยจริงๆจุดตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปตาเปล่ามองอะไรไม่เห็นเลยครับมันมืดมากๆอันนี้ผมดันแสงในโปรแกรมช่วยอีกอย่างคือผมไม่ได้เตรียมไฟฉายมาด้วยลำพังไฟฉายจากโทรศัพท์ก็ไม่แรงพอครับจากจุดนี้ต่อไปเลยต้องเดินมืดๆไปแบบนี้ซึ่งต้องพูดตามตรงว่าผมค่อนข้างกลัวครับแต่ผมอาจจะไม่กลัวเท่านี้ถ้าไม่ได้อ่านเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงในอุโมงค์แห่งนี้มาก่อนเรื่องราวของอุโมงค์นี้ในโลกอินเทอร์เน็ตผสมปนเปกันจนความจริงมันบิดเบือนไปบางก็เอาไปเชื่อมโยงกับคดีของมิยาสกิซึโตมุที่ก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง4 ศพแล้วนำศพมาเผาบริเวณอุโมงค์จากนั้นส่งเท่ากระดูกกลับไปให้ญาติของเหยื่อกลายเป็นว่าคดีนี้ชาวเน็ตจำสลับกันเพราะเหตุการณ์ของคดีนี้เกิดขึ้นที่อุโมงค์อื่นรวมถึงเคยมีฆาตกรต่อเนื่องของญี่ปุ่นที่ชื่อฟุกิยาเกะชื่อเดียวกับอุโมงค์ด้วยคนก็เลยโยงคดีนี้เข้ากับอุโมงค์แห่งนี้โดยที่ไม่มีความเกี่ยวโยงอะไรกันเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราลองรีเสิร์ชข้อมูลลึกๆดูเราจะพบว่าบริเวณอุโมงค์แห่งนี้มีคดีเกิดขึ้นจริงอยู่2 คดีในช่วงทศวรรษที่ 1950 เกิดเหตุอาชญากรรมสะเทือนขวัญที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสยองขวัญแห่งอุโมงค์ฟุกิยาเกะสถานที่เกิดเหตุคือบ้านพักหลังเล็กที่เปิดเป็นร้านน้ำชาและร้านเหล้าอิซากายะตั้งอยู่บริเวณ
ปากทางเข้าอุโมงค์ฝั่งคุโรซาวะคนร้ายได้บุกรุกเข้าไปในยามวิกาลเพื่อหวังปล้นชิงทรัพย์จนนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงที่ไม่มีใครคาดคิดเหยื่อในเหตุการณ์นี้คือหญิงชราเจ้าของร้านและลูกสะใภ้ซึ่งทั้งคู่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมภายในร้านน้ำชามีเพียงเด็กหญิงวัย2 ขวบเท่านั้นที่รอดชีวิตอยู่เพียงลำพังท่ามกลางโศกนาฏกรรมนี้และหลังก่อเหตุเสร็จสิ้นคนร้ายได้หลบหนีออกจากพื้นที่โดยอาศัยรถไฟสายชูโอทว่าเขาถูกตำรวจจับกุมภายในไม่กี่วันต่อมาเนื่องจากพลเมืองดีสังเกตเห็นคราบเลือดบนเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาขณะเขาอยู่บนขบวนรถไฟเมื่อเวลาล่วงเลยไปเรื่องราวการตายที่ร้านน้ำชาก็ได้ถูกนำไปผูกโยงกับความน่าสะพรึงกลัวของอุโมงค์เก่าที่อยู่ใกล้เคียงจนกลายเป็นรากฐานของตำนานผีชุดขาวและชายถือมีดและปัจจุบันร้านน้ำชาแห่งนี้ได้พังทลายลงไปแล้วและคดีที่2เกิดขึ้นในเช้าวันที่14ธันวาคมในปี2019ณบ้านพักซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณอุโมงค์ฟุกิยาเกะเจ้าหน้าที่ตำรวจพบร่างของชายคนหนึ่งวัย70 ปีนอนจมกองเลือดอยู่ภายในบ้านพักสภาพศพมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะซึ่งเกิดจากการถูกทำร้ายด้วยของแข็งอย่างรุนแรงจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการบุกรุกเข้าไปก่อเหตุสังหารเหยื่ออย่างอุกอาจภายในบ้านคดีนี้สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้อยู่อาศัยและพื้นที่โดยรอบเป็นอย่างมากเนื่องจากจุดเกิดเหตุนั้นตั้งอยู่บนเส้นทางที่เชื่อมไปสู่อุโมงค์สยองขวัญอย่างฟุกิยาเกะซึ่งปัจจุบันเหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในคดีที่มีบันทึกอาชญากรรมที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ของพื้นที่อุโมงค์แห่งนี้แต่หลังจากข่าวนี้ออกไปดันมีคนสังเกตเห็นประตูโทรีที่ตั้งอยู่ตรงข้ามของบ้านและเมื่อตัดมาในมุมกล้องอีกมุมหนึ่งพวกเขาก็สังเกตเห็นว่ามันเป็นทางเล็กๆที่เชื่อมขึ้นไปหาถ้ำอะไรบางอย่างเลยมีคนสันนิษฐานว่าถ้ำที่อยู่ด้านบนตรงนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับอุโมงค์ฟุกิยาเกะที่อยู่ใกล้ๆอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ส่งต่อมาจากอุโมงค์ฟุกิยาเกะผ่านถ้ำนั้นจนทำให้เกิดเหตุบริเวณนี้แต่สุดท้ายนี่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่อิงกับความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นแต่ก็ยังมีเรื่องเล่าบางเรื่องที่พูดถึงรอยไหม้ตามผนังกำแพงในอุโมงค์จากคำเล่าลือต่อๆกันมาว่าในปี 1989 กลุ่มวัยรุ่นแก๊งซิ่งหรือว่าแก๊งโบโซสุคุได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่อุโมงค์แห่งนี้เป็นประจำแต่วันนั้นดันพบรถยนต์ของชายพนักงานคนหนึ่งที่มาจอดนอนพักแถวทางเข้าอุโมงค์และคิดว่าชายคนนี้กำลังลุกล้ำเข้ามาในเขตของแก๊งทุกคนในแก๊งเลยทำการลากชายคนนี้ลงมาจากรถและทำร้ายร่างกายจนเขาเกือบเสียชีวิตจากนั้นลากชายคนนี้เข้ามาในอุโมงค์แล้วเผาเขาทิ้งทั้งเป็นซึ่งคราบต่างๆในอุโมงค์ตอนนี้ว่ากันว่าตามผนังของอุโมงค์ยังคงเป็นคราบที่หลงเหลือจากเหตุการณ์นี้อยู่ทั้ง3เรื่องราวนี้รวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่ไม่อยู่ในบันทึกอย่างเป็นทางการทำให้อุโมงค์แห่งนี้ติดอันดับต้นๆของอุโมงค์ที่หลอนที่สุดในญี่ปุ่นและตอนนี้ผมกำลังเดินผ่านจุดที่มืดที่สุดในอุโมงค์นี้ครับแล้วก็เดินมาจากอีกฝั่งที่มันผ่านจุดมุมมืดมาแล้วก็ค่อนข้างสยองขวัญ เขาคาบน้ำอะไรที่มันอยู่ในมุมมืดมันดูน่ากลัวเราเลยกดกล้องถ่ายมายาวๆเลยก็โผล่มาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่านะถ้าเกิดว่าเราตรงไปแหละก็จะเป็นอุโมงค์เก่านะเราจะไปเจออุโมงค์เก่าเลยเดี๋ยวเราอาจจะเดินต่อไปอีกนิดนึงแล้วก็เก็บภาพแต่ก่อนก็เป็นถนนปกติที่เขาใช้สัญจรผ่านอุโมงค์นี้มานะจนมีการสร้างอุโมงค์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็อุโมงค์นี้ก็เลยไม่ได้ใช้เจอพี่เจ้าที่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเขาจะพยายามที่จะทำให้อุโมงค์นี้มันกลับมาใช้งานแยกไปอีกทางหนึ่งหรือว่าไงก็ไม่รู้แต่คือเย็นมากแบบหนาวอ่ะเมื่อกี้ในช็อตลองเทคที่ผมให้ทุกคนดูไปทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าผมเดินเร็วประมาณนึงครับผมเพิ่งเข้าใจคำว่าเย็นเยือกที่ต้นคอมันเป็นยังไงด้วยลมที่พัดเข้าอุโมงค์มาเหมือนช่องลม
ทำให้ร่างกายต้องปะทะลมหนาวอยู่ตลอดเวลารวมถึงเสียงน้ำที่ไหลอยู่บริเวณรอบอุโมงค์บางจุดน้ำก็หยดลงใส่หัวผมทำให้ผมตกใจอยู่เหมือนกันครับซึ่งผมรู้ดีครับว่ามันจะต้องไม่มีอะไรโผล่ออกมาในอุโมงค์แต่พอนึกถึงประวัติและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอุโมงค์แห่งนี้ความกลัวมันก็ทำงานขึ้นมาอัตโนมัติครับก็เดินออกมาจากปลายอุโมงค์เมื่อกี้ได้สักพักหนึ่งตอนแรกบอกว่าจะไม่เดินแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็เดินแล้วกันก็เจอร่องรอยป้ายเนี่ยเหมือนกับว่าเขาบอกว่าทางข้างหน้าเหมือนไปต่อไม่ได้แล้วให้แบบกลับรถอะไรเงี้ยน่าจะเป็นทางที่เราเข้ามาแล้วเขาปิดแบบไม่ให้รถขึ้นมาเราดูประวัติที่นี่ใช่ไหมมันก็จะมี3รุ่นเนาะก็มีเรื่องราวของคนแถวนี้เขาบอกว่าเคยเจอว่าหญิงสาวใส่ชุดกิโมโนสีขาวเนาะเป็นวิญญาณที่ถูกพบเห็นบ่อยครั้งที่สุดแล้วก็มันจะปรากฏตัวยืนอยู่แถวๆกลางอุโมงค์เมื่อกี้ซึ่งเราอาจจะไม่ถูกเลือกให้เจอ หรือเปล่ารวมถึงเสียงร้องไห้ของเด็กสะอื้นอยู่ในอุโมงค์เงาที่ตามหลังการถูกสัมผัสกายระหว่างที่อยู่ในอุโมงค์อาจจะมีคนมาเคาะไหล่อะไรประมาณนี้มีเรื่องของคำสาป1 เดือนด้วยนะมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครไปที่อุโมงค์นี้เนี่ยจะประสบเคราะห์ร้ายหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันภายใน1 เดือน ก็ไม่รู้ว่าวันที่ลงคลิปนี้คือหาไป1 เดือนหรือยังแต่ว่ามันจะมีเรื่องของคดีฆาตกรรมอันนี้ด้วยคดีฆาตกรรมร้านน้ำชาในปี55เลยนะย้อนไปไกลมากก็มีตำนานเล่าว่าเคยมีร้านน้ำชาเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณใกล้ทางเข้าอุโมงค์นะตรงที่เรามาเนาะแล้วก็ฆาตกรรมด้วยขวานอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็เชื่อกันว่าวิญญาณจะปรากฏตัวที่อุโมงค์นี้แล้วก็จะไปซิงกับผู้หญิงชุดกิโมโนสีขาวอ่ะเขาบอกว่าเป็นลูกหลานของเจ้าของร้านน้ำชารวมถึงในปี88ก็มีคดีเรื่องของวัยรุ่นลุมทำร้ายชายคนหนึ่งแล้วก็นำร่างที่ยังมีชีวิตเนี่ยไปเผาไฟในอุโมงค์คล้ายกับคดีที่อุโมงค์อินุนากิก็คือเราเดินผ่านมาแล้วถามว่าเห็นร่องรอยเผาไหม้ไหมมันแยกไม่ออกระหว่างตะไคร่น้ำสีดำกับรอยเผาไหม้ก็ดูบรรยากาศป่ารอบๆนั่นคืออุโมงค์เราเดินมาไกลประมาณนึงนะอุ้ยอันนี้เหมือนมีทางมีใครเคยขึ้นไปหรอเหมือนมันขึ้นไปได้นะแต่เราไม่ขึ้นดีกว่าไปทางที่มันสามารถไปได้ปกติปรากฏว่าทางที่เราเห็นนี้เป็นเส้นทางไปหาอุโมงค์ที่เก่าแก่ที่สุดในยุคเมจิครับเมื่อเราเดินลอดอุโมงค์เก่ายุคโชวะมาแล้วเราจะเจอกับเส้นทางเล็กๆนี้ที่ดูเหมือนจะต้องเดินเข้าไปในป่าลึกแต่จริงๆแล้วเส้นทางนี้คือถนนสายเมจิที่ตัดขึ้นไปในช่วงปีค.ศ. 1904ซึ่งในอดีตเคยเป็นเส้นทางสัญจรหลักที่รถยนต์สามารถวิ่งผ่านได้ดังนั้นในบริเวณโดยรอบเราจะเห็นได้จากหลักฐานป้ายจำกัดความเร็วที่ยังคงปักค้างอยู่ท่ามกลางป่ารกทึบเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเส้นทางนี้คือการสร้างกำแพงหินตามไหลทางหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอิชิกากิเพื่อป้องกันดินถล่มซึ่งเป็นงานฝีมือดั้งเดิมที่ยังคงความแข็งแรงจนมาถึงยุคปัจจุบันจุดที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราเดินขึ้นไปเราจะเจอกับอุโมงค์ที่4ซึ่งเป็นโครงสร้างทางน้ำขนาดเล็กเป็นทางระบายน้ำใต้ดินที่ก่อด้วยหินอย่างประณีตเพื่อจัดการกับน้ำป่าที่ไหลหลากลงมาจากยอดเขาโครงสร้างนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิศวกรรมที่ชาญฉลาดในยุคที่เทคโนโลยีคอนกรีตยังไม่แพร่หลายครับและเมื่อเดินลึกเข้ามาจนถึงจุดสิ้นสุดของทางเดินเราก็จะได้พบกับอุโมงค์ยุคเมจิครับที่ถูกปิดตาด้วยประตูเหล็กสีสนิมแม้การเวลาจะผ่านไปนานนับศตวรรษแต่โครงสร้างซุ้มประตูอิฐแดงทรงโค้งยังคงอวดความงามเชิงศิลปะที่หลงเหลือจากยุคเมจิอุโมงค์แห่งนี้ถือเป็นอุโมงค์ถนนสายแรกๆของโตเกียวเลยก็ว่าได้ครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการขนส่งหินปูนสำหรับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ในยุคสร้างชาติแต่ปัจจุบันเส้นทางนี้ค่อนข้างอันตรายมากครับทั้งเศษดินถล่มและต้นไม้ที่ล้มขวางทางทำให้การเข้าถึงเป็นไปด้วยความยากลำบากผมอาจจะตัดสินใจถูกแล้วก็ได้ครับที่ไม่เดินขึ้นไปเพราะดูจากคลิปของช่องนี้เส้นทางการเดินค่อนข้างอันตรายทีเดียวครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนก็จะเห็นบ้านคนใช่ไหมเห็นไหมจะมีแบบบ้านคนคือมันก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ในป่าลึกขนาดนั้นนะมันก็อยู่แบบทางถนนทั่วไปแล้วตามถนนก็ที่เราขับผ่านมาก็มีรอสันมีเซเว่นอะไรปกติเพียงแต่ว่าเรียบทางที่เรามามันมีทางเก่าอยู่แล้วมันก็เดินได้ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอุโมงค์อีกที่หนึ่งที่เขาเคยให้เข้าไปแต่มันเข้าไม่ได้แล้วแต่ว่าไหนๆคือเราจะมาละเดี๋ยวเราพาไปดูทีหนึ่งเป็นอุโมงค์ที่ AKB48 เคยเข้าไปถ่ายนี่แหละถ่าย MV ด้วยเมื่อกี้เคยดูในแมปใช่ไหมคิดว่าไปต่ออีกไกลมากเพราะมันโค้งตามแมปคือมันจะโค้งเข้าป่าแล้วก็แบบเหมือนยูเทิร์นนะคือมันไม่ได้ตรงต่อไปเลยนี่เสียงคนเดินไม่มีใครมานี่ถ้าเดินต่อไปก็เราก็จะเจอร้านซูชิชื่ออุราชิมะนะแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเราเดินกลับเลยแต่มันเย็นมากเลยมันสงบเสียงนกมันคือเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกเส้นทางหนึ่งไหมหรือว่าเขาจะทำตรงนี้ให้เป็นเส้นทางเดินเพราะเราคิดว่าก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็คนหลายคนที่แบบมาจอดรถแล้วก็มาเดินเส้นนี้นะมันก็ไม่อันตรายเลยเนี่ยก็เป็นถนนแบบปกติเลย
เดินสบายมากก็จะมีแค่ในอุโมงค์ที่แบบน่ากลัวหน่อยมีบางจุดที่ไฟมันดับน่ากลัวมองตาเปล่าคือมองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างกำแพงหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะเดินกลับไปทางเดิมแล้วก็มุดอุโมงค์ไปข้างหน้าเหมือนเดิมแล้วก็จะไปเจอที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปอีกที่หนึ่งอุโมงค์ที่หนึ่งระหว่างเดินกลับไปที่รถความรู้สึกผมไม่เหมือนกับตอนที่เดินเข้ามาครั้งแรกครับกลับไม่ได้กลัวเหมือนครั้งแรกที่เดินเข้ามารู้สึกถึงความเงียบสงบความห่างไกลผู้คนแม้กระทั่งเสียงรถที่แล่นผ่านอุโมงค์ใหม่ข้างๆผมยังแทบไม่ได้ยินเลยครับมันเหมือนอุโมงค์นี้นำพามาสู่เส้นทางธรรมชาติที่เราไม่เคยได้สัมผัสธรรมชาติที่ถูกส่งต่อผ่านผนังคอนกรีตที่ยาวเกือบ1 กิโลเมตรทำให้ผมเริ่มคิดได้ว่าหรือบางทีปัจจุบันโลกเราอาจจะวุ่นวายเกินไปจนเราไม่ได้ยินเสียงของธรรมชาติเหล่านี้หรือเรื่องราวในอดีตที่ถูกกลบด้วยความน่ากลัวบางทีมันอาจจะกำลังกระซิบอะไรบางอย่างกับเราผ่านเสียงของสายลมที่ลอดผ่านอุโมงค์เข้ามาก็ได้ครับและเมื่อเรามาถึงรถแล้วเราก็ได้ขับรถไปเยี่ยมชมอุโมงค์อีกที่หนึ่งครับที่อยู่ห่างออกไป10 นาทีซึ่งอุโมงค์แห่งนี้มีชื่อว่าอุโมงค์ฮาตะปัจจุบันอุโมงค์แห่งนี้ได้ปิดด้วยแผ่นเหล็กไปแล้วครับซึ่งอุโมงค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งในชินเลสปอตหรือจุดทดสอบความกล้าของคนญี่ปุ่นแต่ถึงแม้จะไม่ได้มีเรื่องราวคดีใหญ่โตเหมือนกับอุโมงค์ฟุกิอาเกะที่เราไปกันแต่เส้นทางที่เดินเข้ามาจนถึงด้านหน้าของอุโมงค์แห่งนี้ครับต้องบอกเลยว่าน่ากลัวมากและครั้งหนึ่งเคยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเพลงหนึ่งของ AKB48 ได้ไปถ่ายทำ MV ที่อุโมงค์ฮาตะแห่งนี้ด้วยสภาพภายในอุโมงค์ที่ถูกสร้างด้วยอิฐแดงพอถูกยิงไฟเป็นสีอื่นเลยทำให้ดูเหมือนดิจิตอลบล็อกแบบฟิวเจอริสติกครับเปลี่ยนจากอุโมงค์ล้างให้กลายเป็นอุโมงค์แห่งอนาคตซึ่งต้องยอมรับเลยครับว่าอาร์ตดีเรคเตอร์ของผลงาน MV นี้เขามองขาดจริงๆแต่ปรากฏว่าพอเราไปถึงคือทางเข้าปิดครับเข้าไม่ได้แต่ว่าจากคลิปใน YouTube คือไม่กี่เดือนก่อนคือมันเข้าได้นะมันไม่มีป้าย do not enter ไปที่ลุงคนหนึ่งใน YouTube เขาไปถ่ายมันไม่มีป้ายแต่ทีนี้คือเข้าไม่ได้แหละปิดตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็เดินเข้าไปไม่ได้แล้วก็จะไม่เข้านะครับให้ดูทางเข้าทีนึงก็ตรงนี้เราต้องเดินเข้าไปตรงเนี้ยแต่ป้ายติดว่าห้ามเข้าแหละถ้าจะเป็นพื้นที่โรงงานแล้วเหมือนแบบเขาก็เหมือนไม่ให้เข้ามั้งแต่ว่าก็ได้มาชมวิวตรงนี้นะสวยมากเลยอะตรงเนี้ยฟ้าเปิดเห็นไหมฟ้าสีฟ้าตัดกับสีเขียวสวยเลยอะสุดท้ายแล้วอุโมงค์ฟุกิอาเกะอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ของตำนานที่น่าหวาดกลัวแต่มันคือหลักฐานของการเวลาที่ถูกทิ้งไว้ให้ธรรมชาติเข้าปกคลุมจากงานอิฐแดงที่ปราณีตในวันวานสู่คอนกรีตดิบชื้นที่เริ่มมีเถาวัลย์พันเกี่ยวทุกรอยร้าวและคราบตะไคร่น้ำบนผนังคือตัวแทนของยุคสมัยที่เคยรุ่งเรืองก่อนจะถูกหลงลืมไปตามกาลเวลาแม้ความมืดในอุโมงค์ของยุคโชวะที่เราเดินผ่านมาหรือผนังคอนกรีตในอุโมงค์ที่เปรียบเสมือนแผ่นกระดาษที่มีหมึกเป็นคราบสีดำประหลาดที่ประทับไว้เป็นไดอารี่ที่บอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้กับผู้คนที่ผ่านเข้ามาสำรวจได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างจนกระทั่งปัจจุบันสิ่งเหล่านี้อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นป่าและธรรมชาติความรู้สึกหนักอึ้งที่เราสัมผัสได้เมื่อก้าวเท้าเข้าไปอาจจะไม่ใช่ความสยดสยองที่จงใจหลอกหลอนแต่มันคือความอ้างว้างของพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยคึกคักไปด้วยผู้คนแต่ปัจจุบันกลับหลงเหลือเพียงความเงียบที่มีแต่เสียงลมและเสียงของหยดน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาด้านบนในวันที่ธรรมชาติเริ่มทวงคืนพื้นที่ของมันคืนไปความน่ากลัวที่เล่าขานกันมามันก็คลุกเคล้ารวมกันเหลือเพียงความเข้าใจว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีอายุไขไม่เว้นแม้แต่อุโมงค์ของเมืองที่เคยคิดกันว่าแข็งแกร่งอดีตที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาแห่งนี้จึงไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหวาดกลัวต่อเรื่องเล่าแต่มีไว้เพื่อให้เราตระหนักถึงร่องรอยที่มนุษย์ทิ้งไว้เบื้องหลังและก่อนที่เราจะเดินทางออกจากที่นี่กันครับผมอยากลองทิ้งบรรยากาศรอบๆของอุโมงค์แห่งนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันทุกคนลองตั้งใจฟังเสียงธรรมชาติในช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ปล่อยให้บรรยากาศที่ผมไปเก็บมาได้ทำหน้าที่สื่อสารถึงทุกคนอาจจะได้กลิ่นชื้นๆของผืนป่าเหมือนที่ผมได้กลิ่นและอาจจะรู้สึกถึงลมที่ปะทะร่างกายอ่อนๆเหมือนที่ผมรู้สึกถ้าทุกคนได้มีโอกาสมาแถวโตเกียวหรือว่าไซตามะลองมาศึกษาเส้นทางธรรมชาตินี้ดูสักครั้งนะครับ